สวัสดีครับต่อพบกับผม DWF Channel เช่นเดิมอยู่กันในเกม Lord 9 Infinity Card นะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์รีวิวตัวละครหมัดของผมเองแล้วก็สอนเล่นอาชีพหมัดนะครับเบื้องต้นว่าต้องเล่นยังไงบ้างแล้วก็วิธีการนะครับผมในการปั้นสายดาเมจแล้วก็สายซับข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวหมัดนั่นเองซึ่งรีวิวจากผมที่เล่นมาจนเวล72นะบอกเลยว่าอาชีพนี้เป็นที่ต้องการของปาร์ตี้มากๆนะครับผมเอาล่ะก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม DWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมใช้งานอยู่ร้านนี้อยู่แล้วนะครับรับเติมเกม24 ชั่วโมงนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC ก็ได้ทั้งนั้นนะครับสามารถเติมเกมถูกไวปลอดภัย24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก DWF Channel ของเรานะครับพี่ๆอาจจะได้ส่วนลดพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านได้นะครับฝากไปด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยเหมาะสำหรับพี่ๆที่อยากจะเติบโตแบบรวดเร็วนะครับและไม่อยากจะเปิดมือถือให้แบตเสื่อมหรือแบตบวมแบตระเบิดตุ้มขึ้นมานะครับผม UG Phone จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับซึ่งมันจะแพงกว่าปกติถึง1เท่าเลยแต่ว่าสเปคนะครับผมมันจะดีกว่าตัวอื่นนะครับถึง3เท่าเลยใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าด้วยสำหรับตัว MVP นะครับผมถ้าพี่ๆสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชั่นนี้เลยนะครับผมอย่างที่พี่ทราบจากหน้าปกคลิปเลยวันนี้ผมจะมารีวิวอาชีพมือเปล่าหรือว่าหมัดนั่นเองบอกเลยว่ามวยวัดนะครับของเราจะไปโกอินเตอร์กันแล้วนะฮะข้อดีของอาชีพนี้คืออะไรค่าแม่นยำสูงครับผมแล้วก็เป็นสายโจมตีระยะประชิดนั่นเองนะครับส่วนเครื่องป้องกันถ้าผมแนะนำนะแนะนำให้ใส่เป็น53โลหะ2นะครับผมกำลังดีเพราะว่าอาชีพนี้ต้องการมานาสูงแล้วก็ต้องการความอึดด้วยเพราะว่าตัวละครค่อนข้างจะบางนะเพราะว่าสกิลส่วนใหญ่จะไม่เสริมในการพลังป้องกันสักเท่าไหร่นะครับผมหลังจากเรารู้แล้วครับว่าอาชีพนี้มีอะไรบ้างนะครับถัดไปอธิบายในส่วนของคุณสมบัติของอาชีพหมัดกันนั่นเองนะครับคุณสมบัติของอาชีพหมัดนะครับอาชีพหมัดจะมีสกิลอยู่ทั้งหมดนะครับผมก็คือ8สกิลนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8นะครับสกิลแรกครับมือซ้ายนะครับผมมือซ้ายเราอัพอันนี้ดีสุดครับก็คือสีฟ้านั่นเองมือซ้ายช็อปไวเมื่อเราโจมตีนะครับทุกการต่อย1ครั้งจะได้สแต็กวิ่งไว 1% แล้วก็ความเร็วโจมตี 1.5 ซึ่งมันสามารถสแต็กได้เรื่อยๆนะสกิลมาคูลดาวน์10 วิแต่มันอยู่15 วิซึ่งเราจะต่อยได้มากสุดถึง10 ครั้งทำให้เราตีไวขึ้นถึง 15% แล้วก็วิ่งไว 10% ถามบ้านอื่นดีไหมรักษาก็ใช้ได้แต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะเพราะว่ารักษาไปก็เท่านั้นมันไม่ได้เยอะมากนะครับ 10% ไม่คิดทนทาน 10% ก็ไม่ได้เยอะผมว่าวิ่งไวเนี่ยแหละวิ่งไล่ฟาร์มไวกว่าเยอะนะครับถัดไปฮุกขวาครับผมฮุกขวาถ้าเป็นสายด้านซ้ายจะเป็นสาย EP เนาะต่อยสตันได้สตันจะนานไม่นานอยู่ที่ค่ารักของพี่ว่าเยอะแค่ไหนนะครับผมมันจะเพิ่มทุก10 20 30นะครับถัดไปฮุกขวานะครับสายเพิ่มเกาะอันนี้จะเป็นการต่อยและเพิ่มบาเรียให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆนะครับ750นะครับดาเมจที่กันได้ตัวนี้อันนึงเป็นต่อยแล้วเพิ่มพลังโจมตีอันนี้ค่อนข้างติงตองเนาะเราใช้อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวฮุกขวาถัดไปสกิลปาก้อนหินครับปาก้อนหินนี่ไม่ต้องอัพเลยถ้าใครเล่นเก็บเวลทั่วไปเนาะแต่ถ้าเล่น TP อัพด้านซ้ายจะปาก้อนหินสตันได้1 วินาทีนั่นเองโอกาสติดอยู่ที่ 30% ก็ไม่ได้ติดแน่นอนเนาะแนะนำว่าให้อัพด้านขวาดีกว่าเนาะจะติดแล้วก็ได้สโลว์นะครับถึง3 วิเลยแล้วยิ่งค่ารักเยอะมันก็จะสโลว์นานขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตัวผมชอบเล่นสายด้านขวามากกว่าซ้ายเนาะ
ก็ซ้าย1 วิอ่ะปาไปผมจะวิ่งไปต่อยไม่ทันเลยนะฮะแต่มันใช้ขัดสีได้นะครับถัดไปครับเพื่อนกันผู้ช่วยแห่งชัยชนะนะครับสกิลนี้อัพสีเขียวดีสุดที่เหลือไม่ต้องอธิบายเยอะครับต่อยแล้วเพิ่มฟื้นฟูยามไม่ได้ช่วยครับต่อยแล้วเอฟเฟกต์บาเรียที่เราจ่ายเพื่อนเยอะขึ้นอันนี้ก็ไม่ได้ช่วยครับอันนี้ดีสุดครับเพิ่มพลังโจมตี15 วินะครับ50 หน่วยอันอื่นก็เพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันแต่มันเวลามันน้อยลงนะครับถัดไปสกิลที่5ครับฟื้นฟูกล้าแก่งอันนี้จะเป็นสกิลต่อยแล้วเพิ่มเลือดนะครับต่อยพื้นเพิ่มเลือด 1,000เนาะซึ่งมันจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ค่ารักษาของพี่ๆว่าทำได้เยอะแค่ไหนนะครับอีกอันนึงเป็นสกิลที่ใช้ใน PP นะครับกดต่อยแล้วจะได้บาเรียแบบมหาศาลมากๆนะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้ด้านขวาถ้าเก็บเลเวลจะใช้ด้านซ้ายนะครับถัดไปกำปั้นไม่จำกัดด้านซ้ายต่อยเช็คเลือดบอสไม่ต้องใช้ถ้าไม่เลล่าบอสแต่จริงๆก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วต่อยเร็วต่อยแรงมันก็ดีแหละแต่ว่ามันใช้มานาเยอะแล้วก็ใช้อย่างอื่นดีกว่าฟาร์มเร็วแต่ฟาร์มไม่ได้ไม่ค่อยดีหรอกแนะนำว่าฟาร์มได้แล้วไม่ต้องเร็วดีกว่านะครับถัดไปครับหมัดตรงสกิล10 ล้านนะครับสกิลนี้ใช้อันนี้ดีสุดแล้วนะครับเป็นการต่อยแล้วเพิ่มเกาะให้กับเพื่อนๆและก็ตัวเองนะครับเป็นต่อยใส่ศัตรูก็ได้ต่อยใส่เพื่อนก็ได้นะครับสามารถทำได้หมดเลยเนาะอีกอันนึงต่อยเพิ่มวิ่งไวอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ใช้อันนี้ดีกว่าอีกอันนึงก็เป็นต่อยสโลสตูนะครับอันนี้เป็นสกิลหมู่นะผมบอกไว้ก่อนต่อยทะลุไปด้านหลังได้นะครับถัดไปครับเป็นออร่าที่30 ล้านที่หมัดทุกคนเมื่อได้มาจะปลดล็อกความเก่งทันทีหมัดอันนี้ปลดล็อกตอนเวล60นะครับสกิลนี้ผมแนะนำอัพเป็นด้านซ้ายมันจะแจกออร่าทุก3 วิครับออร่าบาเรีย450 หน่วยซึ่งข้อเสียของออร่านี้ก็คือไม่สามารถใช้ซ้อนทับกันได้ก็คือถ้าคุณเล่นหมัด5 ตัวหมัด5 ตัวไม่สามารถเอาบาเรียซ้อนทับกันได้ให้เป็น 2,000 1,000 2,000 3,000 อะไรประมาณนี้ไม่ได้นะครับต้องเปิดแค่คนเดียวในปาร์ตี้เนาะกรณีมีหมัดหลายคนแต่ถ้าพี่เปิดออร่าพลังโจมตี5 คนพี่จะได้พลังโจมตีเพิ่ม150 5 สแต็กก็คือตีแรงมากๆเพิ่มดาเมจถึง750 หน่วยกันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นอัพพลังป้องกันที่เปิดช่วยกันในปาร์ตี้ก็ได้เนาะก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวมือเปล่าหรือหมัดหรือมวยวัดของเรานะครับผมก็อธิบายสกิลคร่าวๆละถัดไปสกิล PP นะครับผมจะเล่นเป็นอย่างนี้ผมจะอัพวิ่งไวหมดเลยเห็นไหมด้านขวาโหนดขวาจะอัพวิ่งไวหมดเลยนะครับแล้วก็จะอัพต่อยสตันปาสโลหรือจะปาสตันก็ได้แล้วก็อัพวิ่งไวนะครับอันนี้จะเป็นต่อยเพิ่มเกาะนะครับอันนี้ต่อยสโลจริงๆไม่ต้องอัพก็ได้แต่เอาไว้ตามศัตรูครับแล้วก็ออร่าเพิ่มเกาะเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็น PP ที่ผมใช้อยู่นะครับถัดไปครับอธิบายสกิลกันไปคร่าวๆแล้วบอกเลยว่านานมากๆนะครับกว่าจะจบข้อดีข้อเสียของตัวหมัดกันก่อนดีกว่านะครับข้อดีของหมัดนะครับผมก็คือสามารถซัพพอร์ตเพื่อนได้แล้วเป็นที่ต้องการในปาร์ตี้ทุกปาร์ตี้ผมบอกเลยใครอยากปล่อยบอทนอนนะเอาหมัดไปในปาร์ตี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเลือดพี่จะไม่ลดเลยไม่ว่าพี่จะทำสายไหนก็ตามดาร์กแลนด์ก็ตามไม่มีซับเพนในตัวเองเลยพี่สามารถเอาหมัดไปช่วยในปาร์ตี้ได้นะครับถัดไปครับข้อดีอีกอย่างก็คือฟาร์มคนเดียวเก่งมากถ้าฟาร์มคนเดียวถึงแม้จะตีเบาครับผมแต่ฟาร์มคนเดียวมีทั้งฮิลเลือดมีทั้งเกาะบอกเลยโอกาสตายต่ำมากนะครับสำหรับเจ้าตัวหมัดเนาะแล้วก็เก่งในเวอร์ชัน PVE แล้วก็การล่าบอสมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวหมัดนะครับผมเอาล่ะไปในข้อเสียกันดีกว่าเป็นตัวละครที่ดาเมจต่ำมากๆนะครับเนื่องจากดาเมจอาวุธของเขามาต้นต่ำมาก200นะครับถ้าเป็นอาชีพอื่นก็มา500แล้วพลังโจมตีหายไปถึง300 หน่วยเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังนี้ก็เท่ากับอาชีพอื่นนะแตกต่างกันนิดนึงไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเป็นอาชีพอื่นก็127ของผม126ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับบวก7แล้วก็อาชีพนี้พลังต่อสู้จะต่ำมากๆเพราะว่าพลังโจมตีตรงนี้มันหายไป300เท่ากับว่าพลังของพี่ๆจะหายไป 3,000 เลยของผมเนี่ยอยู่ 56,000 ถ้าเป็นผมไปเล่นอาชีพอื่นนะผมน่าจะประมาณ 59,000 ถึง 60,000 ไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของคนที่เล่นหมัดนั่นเองนะครับพลังต่อสู้จะต่ำพลังโจมตีจะต่ำนะครับแต่ถ้าเทียบดาเมจโดยรวมที่จ่ายออกไปก็ไม่ได้ต่างจากอาชีพอื่นมากนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือเลเวลช้านะครับเพราะว่าเราฟาร์มมอนได้ช้าฟาร์มไวได้ก็ต่อเมื่อเราไปเก็บเวลในปาร์ตี้นั่นเองให้เพื่อนๆช่วยแบกดาเมจให้เราก็เป็นคนซัพพอร์ตเนาะใช้ทองเยอะในการอัพสกิลนั่นเองเพราะว่าแต่ละสกิลของอาชีพนี้จะแพงมากๆแล้วมีสกิล50 ล้านนะครับผมเป็นสกิลพาสซีฟของเวล60ได้ฟื้นฟูมานา15อันนี้จะใช้50 ล้านทองเยอะมากๆผมก็ยังเก็บอยู่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่สกิล CC ใช้ในการ PP น้อยมากๆมีสตันแค่2 สกิลสโลน2 สกิลประมาณนี้นะครับ
เป็นอาชีพที่หวังพึ่งใน PP ไม่ค่อยได้ถึงแม้จะมีซัพพอร์ตต่างๆก็ตามครับพอสู้กันจริงๆจะช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็เป็นอาชีพค่อนข้างอ่อนแอมากๆใน PP ไม่สามารถต่อสู้คนอื่นได้เลยนะครับเนื่องจากดาเมจก็ไม่มี CC ก็ไม่สามารถตามไปไล่ฆ่าคนอื่นได้เพราะว่าเป็นตัวตีใกล้นะครับพูดประมาณนี้แล้วกันข้อเสียอาจจะเยอะนิดนึงแต่หลักๆแล้วคนที่รักในการซัพพอร์ตจริงๆไม่เป็นคนที่บ้า PP สักเท่าไหร่ละกันเนาะสำหรับอาชีพนี้นะครับถัดไปครับเราไปแนะนำในส่วนของทักษะกันดีกว่านะครับทักษะนะครับถ้าใช้ฟาร์มและทำดาเมจผมแนะนำเป็น2ทักษะนี้นั่นก็คือบิสเบดนั่นเองนะครับบิสเบดจะทำให้เราตีไวขึ้นนะครับซึ่งหมัดเป็นอาชีพที่ตีไวอยู่แล้วเราสามารถใช้บิสเบดในการฟาร์มได้นะครับยิ่งตีไวเท่าไหร่ก็ยิ่งเก็บเวลไวเท่านั้นนะครับถัดไปนะครับก็คือ Dark Lancer นะครับ Dark Lancer ก็จะเป็นอีกทักษะหนึ่งที่วัยรุ่นนักหมัดจะใช้กันเพราะว่าตัวละครมันขาดดาเมจสูงมากซึ่ง Dark Lancer จ่ายดาเมจได้สูงมากๆครับในช่วงแรกนะครับแนะนำว่าไปเล่น Dark Lancer ดีกว่าบิทเบดนะแต่ผมชอบบิทเบดมากกว่าชอบต่อยเร็วๆนะครับผมถัดไปเป็นทักษะสายซัพพอร์ตนั่นเองนั่นคือเซนส์นะครับซัพพอร์ตเราจะเล่นเป็นอะไรนะครับผมสีแดงอันนี้เราจะเล่นเป็นอะไรก็ได้เนาะตัวทักษะตรงนี้พี่ๆอะแดปเอาเองเลยนะครับเราใช้พวกฟื้นฟูยาการรักษาอัตราสร้างบาเรียพวกนี้จะซัพพอร์ตเพื่อนได้ดีมากๆแต่ถ้าเราไปเล่นในการล่าบอสต่างๆนะครับต้องการล้างซีกับเพื่อนๆเราสามารถใช้ทักษะผู้รักษาได้เพราะว่าทุก2นาทีเราสามารถลบบัฟให้กับเพื่อนๆได้แล้วก็ทำการฮีลให้ได้ด้วยเนาะแถมจะเพิ่มวิ่งไวกับเพื่อนๆได้ตัวนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งในการเล่นสายซัพพอร์ตเนาะผู้รักษานั่นเองนะครับแต่ว่าถ้า PVP เราเล่นได้ไหมเล่นได้ครับที่สามารถเล่นเป็นผู้ปฏิบัติการได้ผู้ปฏิบัติการมันเก่งใน PVP ก็จริงแต่ว่าบางอาชีพจะไม่ค่อยเก่งมากเพราะว่าอาชีพนี้จ่ายดาเมจได้ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่ามีสกิลแอคทีฟที่โกงมากก็คือสกิลแอคทีฟพิธีลงโทษนะครับเมื่อเรากดใช้จะสตันศัตรูเป็นเวลา3วินาทีนั่นเองทำแท็กเท่าไหร่ก็ได้นะครับถึงแม้ถ้าแท็กสูงไปก็แค่ดาเมจเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองสตัน3วินาทีนะครับใส่ศัตรูซึ่งหมัดจะเป็นอาชีพที่คูลดาวน์ไวอยู่แล้วแล้วก็แปะ CC ใส่ศัตรูได้เรื่อยๆแล้วเราจะมี CC จากเจ้าตัวชั้นเชิงแล้วก็จะมีฝั่งคาถาสตันอีกหรือว่าจะโลก็ได้แล้วเราก็มีเซเคต้าในการทำดาเมจได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าผู้ปฏิบัติการเหมาะกับสายหมัดมากๆสำหรับในแง่ของการเล่น PVP นั่นเองนะครับเอาล่ะครับผมก็แนะนำคร่าวๆไปแล้วสำหรับอาชีพหมัดนะครับว่าใช้ทักษะอะไรบ้างในการฟาร์มเนาะสายซัพพอร์ตใช้อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ PVP ใช้เป็นอะไรนะครับข้อดีข้อเสียก็บอกไปหมดละแล้วก็เงื่อนไขในการเล่นของอาชีพมันเนาะเอาล่ะเรามาดูคร่าวๆกันดีกว่าว่าของสวมใส่ผมใช้อะไรบ้างเนาะส่วนใหญ่ออฟนะครับอาวุธเราจะใช้เป็นมานาหลักๆหามานาให้ได้กับความเร็วในการโจมตีนะครับส่วนตัวนี้ผมเล่นเป็นซัพพอร์ตก็เลยเอาสร้างบาเรียกับมานามาเนาะเพราะเราต้องใช้มานาสูงมากถัดไปครับเสื้อผ้าจะใช้เป็นลดดาเมจกับป้องกันทั้งหมดเลยนะครับส่วนที่เหลือห้องสุดท้ายอันที่3เป็นอะไรก็ได้นะครับดูสเตตกันนิดนึงนะครับอัพลักอัพเด็กอัพสเตนนะครับผมลักเต็มก่อนเด็กตามแล้วก็สเตนนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ค่ารีมานาถึง200ให้ได้นะครับหมัดจะเก่งมากๆซึ่งส่วนตัวทำได้แค่147เหมือนกันยังไปได้ไม่เยอะเนาะเอาล่ะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอาจจะเป็นเทคนิคไกด์เล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆที่กำลังตัดสินใจที่จะมาเล่นหมัดกันนะครับว่าเล่นหมัดดีไหมเห็นเขาบอกว่าเก่งลองดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจดูนะครับแต่ส่วนตัวผมพูดเลยว่าหมัดเป็นอาชีพที่เก่งมากๆนะครับผมสามารถเก็บเลเวลปาร์ตี้ก็ได้สู้บอสก็ได้ PVP ก็ไม่ได้แย่นะครับผมสามารถซัพพอร์ตเพื่อนได้คอยเพิ่มเกราะช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังโดนลุมได้นะครับแต่ถ้าโดนลุมเองก็อาจจะตายได้นะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมที่ TWF Channel ด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรสำหรับเกมหลอดนายก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ